วิชาเจอผู้เฒ่าที่พวกผมคุ้นเคยมากที่สุดเพราะท่านจะเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังเป็นประจำเมื่อเจอไอชาก็ถามท่านขึ้นว่าผู้เฒ่าพวกผมอยากฟังเรื่องของสมิงอีกผู้เฒ่ามองหน้าไอชาแล้วก็พูดว่าได้ถ้าอยากฟังไปเก็บพุทรามาให้กำหนึ่งผมกับไอชารีบเลยครับพอเอาพุทรามาให้ท่านก็ถามขึ้นว่ายังจำไอ้ขาได้ไหมจำได้ครับไอชาตอบไปอย่างกลัวว่าผมจะแย่งมันตอบซะงั้นท่านไปยักหน้าแล้วก็เล่าว่าขาเมื่ออยู่กินกับละออได้ปีกว่าก็มีลูกชายชื่อผักกอเป็นเด็กฉลาดและแข็งแรงมากแต่ว่าละออนั้นเมื่อคลอดผักกอออกมาได้ไม่ถึงปีก็เสียชีวิตไปเพราะป่วยไข้รักษาไม่หายชาวบ้านร่ำลือกันว่าเป็นเพราะขานั้นเป็นสมิงจึงทำให้ละออนั้นอ่อนแอลงทุกวันและเสียชีวิตไปแต่พ่อของละออกับข่ามิได้คิดเช่นนั้นคิดแค่ว่าละออไปดีแล้วและคงหมดเวรกรรมของเธอในภพชาตินี้เหตุการณ์ในหมู่บ้านสงบสุขมาจนผักกอนั้นอายุได้19ย่าง20ปีขาอายุได้44ปีแต่แปลกตรงที่ขานั้นไม่ได้แก่ตัวลงเลยยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวทั้งที่คนรุ่นราวคราวเดียวกันกับขานั้นแก่เท่ากันไปตามวัยหมดแล้วชาวบ้านหลายคนก็บอกว่าเป็นเพราะขานั้นเป็นสมิงอาคมจึงทำให้อาคมคุ้มตัวไม่แก่ไม่เท่าเวลาที่ขาไปไหนมาไหนกับผักกอก็เหมือนว่าพี่ไปกับน้องหรือเพื่อนไปกับเพื่อนฉากนั้นในสมัยนั้นกำลังฮิตเกี่ยวกับละครสัตว์โดยคนที่ฝึกสัตว์จะหาซื้อสัตว์ป่าสวยงามหรือฉลาดเพื่อนำไปฝึกเพื่อนำออกแสดงล้อมผ้าเก็บเงินเก็บทองกับชาวบ้านซึ่งชาวบ้านก็นิยมเข้าดูกันเป็นอันมากไม่ว่าละครสัตว์มาที่ไหนผู้คนก็จะห้อมล้อมแห่แหนกันไปดูเพราะในสมัยนั้นไม่มีเฟซบุ๊กไม่มีไลน์ไม่มีทีวีไม่มีหนังหรือละครให้ดูเหมือนในสมัยนี้ดังนั้นสัตว์ป่าเช่นลิงเสือหมีช้างม้าวัวควายแล้วแต่ว่าคณะละครสัตว์จะจัดหาและฝึกได้วิธีการคือให้สัตว์ทำตามคำสั่งของคนสั่งถ้าไม่ทำตามก็จะถูกทำโทษดังนั้นสัตว์ป่าที่ถูกจับไปจึงถูกทารุณทั้งทางร่างกายและจิตใจกว่าจะนำออกมาแสดงได้อาหารการกินก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนอยู่ในป่าใหญ่สมัยนั้นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่คนชอบนำออกมาแสดงก็คืองูมีทั้งงูจงอางงูเห่างูเหลือมงูหลามและอีกหลายชนิดที่พวกคนฝึกสัตว์เหล่านี้จะสรรหามาได้ยิ่งเป็นงูเผือกพวกเขาก็ยิ่งสรรหากันเพราะหายากมากถ้าคณะไหนมีคนก็จะนิยมเข้าไปดูกันมากขึ้นในหมู่บ้านของข้าก็เหมือนกันตอนนี้ได้มีคณะละครสัตว์เร่ผ่านเข้ามาแล้วก็เปิดทำการแสดงซึ่งคนในหมู่บ้านก็จะเข้าไปดูกันอย่างล้นหลามและวันสุดท้ายจะเป็นการแสดงของเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวใหญ่ขนาด 8-9 ศอกได้ซึ่งชาวบ้านที่ไปดูประทับใจมากเพราะคนที่คุมเสือให้ทำตามคำสั่งสามารถทำได้อย่างดีเยี่ยมเสือตัวใหญ่ๆที่ว่าดุร้ายนั้นเชื่องยังกับแมวที่เราเลี้ยงไว้ก็ไม่ปานชาวบ้านได้ขอร้องให้คณะละครสัตว์อยู่ต่ออีก 2-3 วันและทุกวันที่อยู่ต่อให้โชว์เสือโคร่งตัวใหญ่ให้ดูพวกเขาจะเข้าไปดูกันทุกวันซึ่งคณะละครสัตว์ก็ทำตามที่ชาวบ้านขอร้องซึ่งพวกเขาก็เก็บค่าเข้าชมได้มากโขเลยทีเดียวเมื่อจบวันที่3คณะละครสัตว์ก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านอื่นเรื่อยๆเพราะถ้าไปทำการแสดงใหม่ๆคนก็จะเข้ามาชมกันมากมายทีเดียวขณะที่คณะละครสัตว์กำลังขนของขึ้นเกวียนซึ่งมีอยู่เป็นขบวนใหญ่เลยเพราะเป็นคณะละครสัตว์เร่คณะใหญ่มีคนอยู่ในคณะร่วม40คนสัตว์ที่พวกเขานำมาแสดงก็เยอะมีหลากหลายชนิดทำให้คณะนี้ไปแสดงที่ไหนคนก็จะเข้ามาดูกันเยอะแยะมากมายทำให้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวขณะที่พวกเขากำลังจะเคลื่อนขบวนบังเอิญหัวหน้าคณะได้เดินสวนกับข่าและผักกอเมื่อหัวหน้าคณะเห็นข่าเท่านั้นเขาก็รู้ได้ทันทีว่า
หนุ่มคนนี้ต้องเป็นสมิงอาคมอย่างแน่นอนด้วยหัวหน้าคณะละครสัตว์คณะนี้มีวิชาอาคมเข้มขลังยิ่งนักยากที่จะหาคนมาเปรียบได้ขนาดสัตว์ใหญ่ๆดุร้ายหัวหน้าคณะละครสัตว์คณะนี้ก็เอาอยู่ไม่มีสัตว์ตัวใดในคณะนี้จะกล้าหือหรือพยศได้ด้วยอาคมที่กำกับไว้เข้มขลังยิ่งนักเขาหยุดจ้องหน้าหล่อเหลาของข้าและลูกชายจนข้าถามขึ้นว่ามีอะไรกับฉันหรือจ๊ะหัวหน้าคณะละครสัตว์ยิ้มแล้วก็ตอบไปว่าไม่มีหรอกเพียงแต่ข้าคุ้นหน้าคุ้นตาพ่อหนุ่มเหลือเกินพ่อหนุ่มอยู่หมู่บ้านนี้หรือหัวหน้าคณะละครสัตว์ถามขึ้นข้าเลยตอบไปว่าจ้ะฉันก็เป็นคนหมู่บ้านนี้แหละว่าแต่จะเดินทางย้ายที่แสดงกันแล้วหรือข้าถามหัวหน้าคณะพยักหน้าบอกลาข้าแล้วก็เดินจากไปแต่เดินไปได้ไม่ไกลเขาก็หันกลับมามองที่ข้าและพกอีกสายตาของเขานั้นแฝงไปด้วยเล่ห์ในและเล่ห์เหลี่ยมอันยากที่จะคาดเดาค่ำคืนนั้นขณะที่ข้ากับลูกชายกินข้าวเย็นเสร็จทั้งสองก็ได้กลิ่นสาบสางโชยมาสาบเสือข้าพูดขึ้นพกมองหน้าผู้เป็นพ่อบัดดลนั้นทั้งสองก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องกรี๊ดขึ้นพร้อมกับมีเสียงโฮกฮากของเสือร้องคำรามก้องไปทั้งหมู่บ้านนายบ้านวัยเดียวกันกับข้าที่เพิ่งได้รับเลือกจากชาวบ้านได้ไม่นานและชาวบ้านหลายคนถือปืนผาหน้าไม้วิ่งมาที่หน้าบ้านของข้ากับลูกชายรีบลงจากเรือนไปสมทบทันทีเสือมันน่าจะทำร้ายใครเข้าแล้วชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นข้าจ้องฝ่าความมืดไปเบื้องหน้าแล้วหันมาบอกชาวบ้านว่ารอฉันอยู่นี่แล้วหันไปบอกพกว่ารอพ่ออยู่กับน้าเขานะลูกเดี๋ยวพ่อมาพูดจบข้าก็วิ่งฝ่าความมืดยามรัตติการไปตามเสียงที่ได้ยินนานเท่าไหร่ไม่รู้ทุกคนขึ้นไปรอข้าอยู่บนบ้านของข้ากับพกแต่ยังไม่เห็นวี่แววของข้ากลับมาสักทีพกกระวนกระวายเพราะเป็นห่วงพ่อถึงแม้จะรู้มาบ้างว่าพ่อนั้นสามารถกลายร่างเป็นสมิงอาคมอันแกร่งกล้าได้แต่ก็ไม่เคยเห็นกับตาสักทีอีกอย่างพ่อก็ไปนานแล้วป่านนี้ยังไม่มาฟ้าจวนจะแจ้งแล้วพ่อไปไหนพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าพกคิดและทำท่าว่าจะไปตามหาพ่อแต่ยังไม่ได้ลงบันไดเรือนไปเลยชาวบ้านคนหนึ่งร้องถามไปว่าพกเองจะไปไหนพกหันหน้ามาทางคนที่ถามแล้วก็พูดขึ้นว่าฉันเป็นห่วงพ่อฉันจะออกไปตามพ่อเมื่อชาวบ้านหลายคนที่รออยู่บนเรือนของข้ารู้ก็ช่วยกันห้ามและบอกว่าอย่าห่วงเลยข้าเป็นสมิงอาคมที่แก่กล้าวิชามากเพราะสมัย20 กว่าปีก่อนข้าได้ช่วยชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ไว้ข้าไม่ใช่คนธรรมดาหรอกแล้วก็เข้าไปจูงแขนพกเข้ามานั่งรออยู่บนชานเรือนเหมือนเดิมเด็กรุ่นของพวกเองไม่รู้หรอกว่าข้าแก่กล้าวิชาแค่ไหนเพราะได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่ถึงแม้ว่าหลวงปู่จะมรณภาพไปแล้วก็ตามพวกข้าเห็นมากับตาข้ากลายร่างเป็นเสืออาคมได้ดั่งใจอย่าห่วงเลยไอ้หลานชายเอ้ยชาวบ้านหลายคนช่วยกันปลอบถึงแม้ว่าจะแปลกใจอยู่บ้างว่าทำไมข้าจึงหายเงียบไปเลยแบบนี้แต่ทุกคนก็ยังมั่นใจในตัวของข้าอยู่เต็มเปี่ยมเต็มร้อยแสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องท้องฟ้าแดดสีทองเริ่มส่องแสงประกายจ้าทุกคนจ้องมองไปทางที่ข้าออกติดตามเสียงเสือไปเมื่อคืนจนป่านนี้ยังไม่เห็นข้ากลับมาพกดูจะกระวนกระวายกว่าทุกคนเพราะเป็นห่วงผู้เป็นพ่อในที่สุดชาวบ้านกับพกก็ตกลงกันว่าจะต้องออกติดตามข้าไปในเช้านี้เลยเพราะทุกคนก็เริ่มเป็นห่วงข้าด้วยเหมือนกันมันนานผิดปกติไปแล้วไม่นานกลุ่มชายชะกันเกือบ10รวมกับพกด้วยถืออาวุธครบมือมีทั้งมีดดาบปืนแก๊ปหน้าไม้แล้วแต่ว่าใครจะมีอะไรแต่พกนั้น
มีมีดเดินป่าเล่มใหญ่ที่พ่อขาของมันทำขึ้นปลุกเสกลงอาคมคาถาแล้วบอกให้มันเอาไว้ติดตัวเวลาเข้าไปหาของป่าหรือเดินทางไกลเมื่อพร้อมแล้วทุกคนก็เริ่มออกเดินทางไปตามทางที่เห็นขาวิ่งหายไปในความมืดของเมื่อคืนนี้ทุกคนเดินตามรอยมาได้ประมาณ2 โลกว่าก็เจอร่องรอยเป็นร่องรอยของขบวนเกวียนหลายเล่มทุกคนก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นขบวนเกวียนของคณะละครสัตว์ที่มาทำการแสดงในหมู่บ้านและเพิ่งจะเดินทางจรไปเมื่อวานนี้อย่างแน่นอนทุกคนมองหน้ากันเพราะมันเป็นทางเดียวกันกับที่ข่าวมาและร่องรอยของเสือเหมือนจะคาบคนล่างมาทางนี้ด้วยแล้วร่องรอยทั้งหมดก็มาหายไปบริเวณที่เกวียนของคณะนี้จอดพักเพราะมีร่องรอยของการก่อไฟหุงหาอาหารกันบริเวณนี้ทุกคนออกสำรวจร่องรอยรอบๆเผื่อว่าจะพบเจอร่องรอยหลักฐานเพิ่มเติมทางป่าเหนือขึ้นไปจากกองคาราวานเกวียนที่จอดอยู่มีร่องรอยของการดิ้นรนต่อสู้เหมือนว่ารอบๆจะมีการทำพิธีกรรมอะไรอยู่บางอย่างซึ่งทุกคนไม่รู้แต่ที่ทุกคนรู้ก็คือกับดักนายบ้านพูดขึ้นนี่มันเหมือนจั่นดักจับเสือเลยนะชาวบ้านอีกคนพูดเสริมหรือว่านายบ้านพูดขึ้นแค่นี้แล้วก็หยุดนิ่งคิดพอถูกจับตัวไปใช่ไหมจ๊ะพอก็ถามขึ้นอย่างร้อนรนข้าคิดว่าคนที่จะจับข้าไปได้ต้องไม่ธรรมดาและกับดักที่พวกมันล่อให้ข้ามาจะต้องมีพระเวทขั้นสูงกำกับหรือไม่งั้นพวกมันต้องมีเล่ห์กลอะไรบางอย่างที่ทำให้ข้าต้องถูกจับไปกับพวกมันอย่างแน่นอนทุกคนมองหน้ากันนิ่งคิดชาวบ้านคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่าคิดถึงหลวงปู่จังถ้าหลวงปู่ยังอยู่ท่านคงเป็นที่พึ่งให้เราได้ฉันจะตามไปช่วยพ่อพอกอพูดจบก็พลุนพลันจะวิ่งไปตามรอยเกวียนที่เห็นอยู่ข้างหน้าอย่างชัดเจนเดี๋ยวนายบ้านพูดขึ้นถ้าจะไปต้องมีคนไปด้วยพูดจบนายบ้านก็ถามคนที่มาว่าใครจะไปกับพกอฉันไปเองโอมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนายบ้านนั่นเองซึ่งโอมกับพกอก็เป็นเพื่อนสนิทกันพอสมควรนายบ้านมองหน้าลูกชายนิ่งไปครู่เพราะงานนี้ต้องมีอันตรายมากอย่างแน่นอนแต่เมื่อคิดถึงคุณงามความดีของข้าและเห็นความกล้าหาญของลูกชายที่กล้าออกตัวช่วยซึ่งชาวบ้านหลายคนที่มาด้วยกันนี้ไม่มีใครอาสาตามพกอไปเลยแม้แต่คนเดียวก็ดี2 คนเพื่อนตายนายบ้านพูดขึ้นเมื่อสั่งเสียแนะนำให้ระวังตัวและจะต้องรอบคอบมีอะไรจวนตัวหรือชอบมาพากลให้รีบกลับมาที่หมู่บ้านก่อนหรือต้องเอาตัวให้รอดทั้งสองยกมือไหว้ขอบคุณลานายบ้านและชาวบ้านรีบเร่งตามรอยของคาราวานเกวียนนั้นไปอย่างรวดเร็วทั้งสองเดินตามรอยเกวียนมาครึ่งค่อนวันก็ยังไม่มีวี่แววจะตามทันเลยเห็นแต่รอยเกวียนที่บดพื้นดินไปในป่าอย่างชัดเจนข้าว่าไม่ธรรมดาแล้วล่ะเรารีบเร่งเดินขนาดนี้เกวียนไม่น่าจะเร็วกว่าเรา2 คนนะเองว่ามะโอมพูดขึ้นพกอจ้องมองตามรอยเกวียนซึ่งเห็นคดเคี้ยวไปตามทางสุดลูกหูลูกตานั้นแต่ไม่ได้พูดอะไรพยักหน้าตอบโอมไปเท่านั้นแล้วทั้งสองก็หาผลไม้ป่าที่มีตามป่ากินประทังชีวิตไปก่อนในมื้อเที่ยงส่วนมื้อเย็นค่อยว่ากันอีกทีด้วยเรี่ยวแรงของหนุ่มลูกป่าทั้ง2 คนก่อนค่ำทั้งสองก็ตามขบวนคาราวานเกวียนของคณะละครสัตว์นั้นมาทันก่อนถึงเชิงเขาที่มองเห็นอยู่ลิบๆนั้นพกอและโอมแอบซุ่มดูอยู่ห่างๆเพราะเห็นขบวนคาราวานเกวียนหยุดพักหุงหาอาหารกินและน่าจะตั้งแคมป์พักนอนอยู่ตรงบริเวณนั้นอย่างแน่นอนเอาไงต่อโอมถามขึ้นพกอจ้องหน้าโอมแล้วมองไปทางแคมป์ของคณะละครสัตว์แต่ก็ยังไม่ได้ตอบอะไรออกไปโอมเป็นลูกชายของนายบ้าน
ซึ่งพ่อของโอมเป็นพรานมือฉกาจของหมู่บ้านโอมจึงมีปืนลูกซองเดี่ยวที่นายบ้านให้ลูกชายถือมาเป็นอาวุธป้องกันตัวส่วนปกรณ์มีแค่หน้าไม้กับมีดเดินป่าของพ่อที่ถือติดมือเป็นอาวุธมาเท่านั้นเราต้องหาอะไรกินก่อนไม่งั้นไม่มีเรี่ยวแรงแน่ๆพูดจบทั้งสองก็ค่อยๆย่องออกจากที่กำบังเดินไปทางลำธารที่ทั้งสองคนหมายตาไว้แล้วตั้งแต่เดินตามขบวนคาราวานเกวียนนี้มาทั้งสองจับปลาช่อนตัวโตๆที่มีอยู่มากมายในลำธารสายนี้ได้แล้วหาที่ปลอดภัยจัดการเผาแค่ให้สุกกินให้ท้องอิ่มเพื่อจะได้มีเรี่ยวแรงคิดอ่านว่าจะทำอย่างไรต่อไปอีกอย่างทั้งสองยังไม่แน่ใจว่าข้าถูกคณะละครสัตว์นี้จับมาจริงหรือเปล่าและจะต้องหาวิธีรู้ให้ได้เพราะถ้าบุ่มบ่ามเข้าไปแล้วปรากฏว่าพวกเขาไม่ได้จับข้ามาอะไรจะเกิดขึ้นหรือถ้าข้าถูกจับมาจริงคาราวานนี้มีหนุ่มชะกัน30-40 คนพวกเขาจะสู้ได้อย่างไรเมื่อท้องอิ่มแล้วทั้งสองก็หาทำเลที่สามารถมองเห็นคณะละครสัตว์นี้ได้อย่างชัดเจนและจะต้องเป็นที่ปลอดภัยคนในคาราวานจะต้องไม่เห็นพวกเขาทั้งสองคนแล้วทั้งสองก็ได้เนินหน้าผาไม่สูงนักมีพุ่มไม้ใบหนาพอเป็นที่บังไพรเพื่อไม่ให้คนในกองคาราวานมองเห็นได้แต่ทั้งสองสหายจะต้องทนหนาวกันหน่อยเพราะอากาศตอนกลางคืนในป่านั้นมันหนาวสะท้านเข้าขั้วหัวใจเลยทีเดียวมีแผนมะโอมถามขึ้นพกมองหน้าโอมแล้วก็สายหน้าไปมาเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรพ่ออยู่ไหนอยู่ในกองคาราวานนี้หรือเปล่าปกคิดไม่ตกแต่ถึงยังไงเขาก็ต้องตามหาพ่อคนเดียวของเขาให้เจอให้จงได้ทั้งสองนอนขดอยู่ใต้พงพุ่มไม้เล็กๆไม่สูงมากด้วยความอ่อนเพลียทั้งสองก็หลับไปอย่างง่ายดายปกสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเขาได้กลิ่นสาบเสือเขาจำได้กลิ่นนี้น่าจะเป็นกลิ่นเดียวกันกับคืนวันที่พ่อหายไปปกเอามือเขย่าแขนโอมเบาๆโอมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเห็นปกกำลังจ้องมองฝ่าความมืดออกไปอีกด้านของหน้าผาที่พวกเขาซุ่มซ่อนตัวอยู่แล้วปกก็กระซิบเบาๆบอกโอมไปว่าเสือกลิ่นเสือระวังตัวนะโอมหยิบปืนคู่ชีพขึ้นมาปลดเซฟเบาๆเตรียมพร้อมส่วนปกรณ์นั้นถือหน้าไม้ขึ้นลำไว้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วไม่นานกลิ่นนั้นก็แรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเสียงเดินเหยียบย่ำใบไม้แห้งใกล้เข้ามาทั้งสองใจเต้นระทึกเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจอเสือในป่าตัวเป็นๆเลยจากแสงเดือนแสงดาวพวกเขามองเห็นหลังพุ่มไม้ข้างหน้ามีร่างหนึ่งเดินโผล่ออกมาคนทั้งสองคิดในใจข้างหลังเงาคนที่ต้องเป็นบุรุษเพศอย่างแน่นอนนั้นได้มีร่างของสัตว์4 เท้าที่เรารู้กันในนามเจ้าป่าตัวมหึมาเดินตามออกมาอย่างกระชั้นชิดคนกับเสือปกอุทานออกมาเบาๆแล้วผู้ชายที่เดินนำหน้าเสือเข้ามาก็หัวเราะเสียงก้องกังวานพร้อมกับพูดขึ้นว่ามาตามหาพ่อหรือไอ้หนูน้อยสิ้นคำพูดปกก็ถามขึ้นว่าจับพ่อฉันมาทำไมบุรุษที่มากับเสือก็หัวเราะขึ้นแล้วก็พูดว่าพ่อมึงเป็นสมิงกูต้องการสมิงตัวสวยๆเหมือนพ่อของมึงมานานแล้วรู้เรื่องภาษาคนจะได้ไม่ต้องฝึกมากออกโชว์เมื่อไหร่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำแน่ๆเมื่อปกได้ฟังก็แน่ใจทันทีว่าพ่อของตนอยู่ในกองคาราวานนี้อย่างแน่นอนปล่อยพ่อฉันเถอะจะเอาเงินทองเท่าไหร่ฉันจะหาให้เมื่อปกพูดจบบุรุษผู้มากับเสือก็หัวเราะแล้วพูดว่าปล่อยเหรออย่าว่าแต่ปล่อยเลยมึงก็ต้องไปกับกูด้วยมึงไม่รู้ตัวสิว่าตัวเองมีเลือดของอาคมสมิงวิ่งอยู่ทั่วร่างพ่อแกไม่เคยบอกเลยไอ้หนูน้อยเมื่อพูดจบบุรุษผู้มากับเสือก็ล้วงมือเข้าไปในย่ามกำเอาอะไรออกมาสักอย่างยกขึ้นบริกรรมคาถา
แล้วก็ปาเข้าใส่ปะกออย่างแรงพร้อมกับพูดว่ากูจะปลุกเลือดสมิงในตัวมึงให้เดือดพล่านขึ้นมาเองแล้วไปเป็นสัตว์ละครให้กูพูดจบมันก็หัวเราะอย่างผู้มีชัยมันเป็นสายเสกเมื่อกระทบเข้ากับตัวของปะกอเกิดความร้อนเผาร้อนรุ่มไปทั่วร่างของตนรู้สึกเหมือนว่าตัวเองมีพลังเหมือนจับเสือใส่ถังพลังสูงอะไรประมาณนี้ไม่นานร่างกายของปะกอก็เริ่มเปลี่ยนไปปะกอคลานลงแล้วร้องคำรามโฮ่ออกมาเป็นเสียงของเสือโอมที่อยู่ข้างๆของปะกอกระโดดออกไปข้างๆเดินถอยหลังออกไปอย่างลืมตัวไม่นานร่างกายของปะกอก็ค่อยๆกลายเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่หนุ่มชะกันลายเหลืองเข้มสลับดำสวยงามยิ่งนักสำหรับบุรุษที่มากับเสือแต่สำหรับโอมแล้วแทบจะเป็นลมล้มพับลงไปในตอนนั้นเลยมาเป็นเสือละครให้กูเถอะไอ้หนูน้อยพูดจบบุรุษผู้มากับเสือก็โยนบ่วงบาดเชือกอาคมหมุนคว้างเข้าไปคล้องคอสมิงปะกออย่างแม่นยำเพราะมันเป็นบ่วงมนที่บุรุษมากับเสือเรียกว่าบ่วงนาคบาทนั่นเองเมื่อบ่วงนาคบาทคล้องเข้าที่คอของปะกอถ้าเป็นเสืออาคมตัวอื่นจะต้องร้องดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดทรมานคืนร่างเป็นคนก็ไม่ได้จำต้องฟังคำสั่งของบุรุษผู้มากับเสือทุกอย่างไม่งั้นจะทรมานร้อนรนดั่งถูกไฟเผาก็ไม่ปานแต่ปะกอไม่ได้เป็นเช่นนั้นสมิงปะกอจ้องมองบุรุษผู้มากับเสือด้วยสายตาอาฆาตมาดร้ายเดินลากหางย่างสามขุมเข้าหาบุรุษผู้มากับเสือนั้นอย่างไม่หวั่นเกรงใดๆบุรุษผู้มากับเสือจับปลายบ่วงที่ถือไว้ในมือตนขึ้นบริกรรมคาถาเพิ่มแรงอาคมให้กับบ่วงนาคบาทนั้นแต่แทนที่จะเห็นสมิงอาคมปะกอดิ้นรนเหมือนกับสมิงตัวอื่นๆที่ตนจับมาสะกดเพื่อให้ออกโชว์หาเงินหาทองให้ตนเองกลับกลายเป็นว่าบ่วงนาคบาทนั้นคลายออกจากคอของปะกอดีดกลับเข้าปะทะกับหน้าอกของบุรุษผู้มากับเสืออย่างแรงจนกระเด็นหงายหลังไปนอนกับพื้นห่างออกไป 3-4 วาถึงกับร้องเสียงหลงออกมาด้วยความเจ็บปวดเลือดกำเดาไหลออกมาเป็นทางบุรุษผู้มากับเสือตะโกนสั่งเสือที่มาด้วยเสียงอันดังว่าจัดการมันเอามันให้ตายสิ้นคำสั่งเขาคิดว่าสมิงตัวมหึมาที่มาด้วยจักกระโจนเข้าทำร้ายสมิงปะกอให้ตายจมคมเขี้ยวไปแต่สมิงตัวนั้นกลับหันหน้ามาจ้องมองที่คนสั่งส่งเสียงคำรามลั่นแล้วก็ค่อยๆกลายร่างเป็นบุรุษร่างกำยำล่ำสันยืนอยู่ตรงหน้าของเขาพร้อมกับเอามือชี้หน้าพูดออกไปว่ามึงชะตาขาดแล้วไอ้ชั่วเจอของดีจากไอ้หนุ่มน้อยนี่เข้าแล้วกูสะใจยิ่งนักพูดจบก็หัวเราะขึ้นด้วยความสะใจมึงนี่นึกว่าตัวเองเก่งเหนือฟ้าหรือไงไอ้หนุ่มน้อยที่มึงจะจับไปเป็นเสือละครมึงน่ะมึงแหกตาดูที่คอของมันสิไอ้โง่พูดจบก็หัวเราะขึ้นอย่างสะใจเมื่อบุรุษผู้มากับเสือหรือแท้ที่จริงก็คือหัวหน้าคณะละครสัตว์เร่มองไปที่คอของสมิงปะกอก็ต้องตกใจจนหน้าซีดเพราะที่คอของปะกอก็คือแหวนเนตรสุบรรณที่หลวงปู่มอบให้ข้าแล้วข้าก็เอามาห้อยไว้ที่คอของปะกอตั้งแต่เด็กจนโตแต่มันยังไม่ได้ทำอะไรสมิงปะกอคำรามลั่นยกเท้าหน้าขึ้นหมายตะปบเข้าที่หน้าของหัวหน้าคณะละครสัตว์ด้วยความโกรธเกลี้ยวแต่ก่อนที่ปะกอจะได้ทำปาณาติบาตลงไปนั้นก็มีเสียงของคนคุ้นเคยดังห้ามมาว่าปะกออย่าหยุดเลยอย่าสมิงปะกอคำรามลั่นหยุดชะงักจ้องมองไปทางที่มาของเสียงเมื่อมองเห็นก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือพ่อข่าของมันแต่พูดไม่ได้ก็คำรามลั่นออกมาลั่นป่า2-3 ทีกระโจนเข้าหาข่าอย่างรวดเร็วเมื่อมาถึงก็เอาหัวใหญ่โตของมันถูไถ
ไปตามตัวของพ่อข่าอย่างดีใจเหมือนแมวออซ้อเจ้าของอะไรประมาณนั้นตั้งสติลูกพ่อทำสมาธิเหมือนที่พ่อสอนทุกวันตั้งจิตว่าจะกลับคืนเป็นคนเร็วเข้าข้าบอกสมิงลูกชายอย่างรวดเร็วสมิงพกรนิ่งไปครู่หนึ่งไม่นานร่างเสือสมิงก็ค่อยๆกลับกลายร่างเป็นพกรหนุ่มรูปงามดังเช่นเดิมพ่อเมื่อกลายร่างเป็นคนแล้วพูดได้พกรก็เรียกพ่อออกไปด้วยความดีใจข้ายิ้มให้แล้วตบไปที่ไหล่เบาๆอย่างปลอบขวัญแล้วเดินมาจ้องมองหัวหน้าคณะที่ยังนอนหงายอยู่เลือดยังไหลออกมาทางจมูกไม่หยุดโอมเมื่อเห็นเพื่อนรักกับกลายร่างเป็นคนก็รีบวิ่งเข้ามาจับตัวจับแขนเพื่อนดูว่าเป็นคนแล้วจริงๆหรือไม่จนปกรณ์หัวเราะแล้วบอกไปว่าข้าเป็นคนแล้วทั้งสองก็ยิ้มให้กันด้วยมิตรไมตรีเอาไงดีพ่อปกรณ์ถามพ่อขึ้นปล่อยไปตามเวรตามกรรมกรรมใครก็กรรมมันแล้วข้าก็หันหลังกลับหมายจะเดินจากไปแต่แล้วทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ต้องหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงใบไม้แตกลู่มาเป็นทางเหมือนมีใครลากไม้ไผ่ไปตามพื้นไม่นานเจ้าของเสียงก็ปรากฏตัวขึ้นมันคืองูเผือกตัวเกือบเท่าต้นกล้วยยาว 3-4 เมตรได้งูขาวเลื้อยชูหัวเข้ามาทางหัวหน้าคณะที่นั่งเหยียดขามือกุมอกของตัวเองเอาไว้เมื่อเข้ามาใกล้ได้ระยะก็พ่นพิษเข้าใส่หัวหน้าคณะละครสัตว์นั้นทันทีทุกคนที่อยู่ที่นั้นได้แต่จ้องมองเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเมื่อพ่นพิษเสร็จงูขาวตัวนั้นก็เลื้อยม้วนตัวกลับเพื่อมุ่งเข้าป่าใหญ่ข้างหน้าที่มองเห็นแต่เมื่อเลื้อยไปได้ไม่ไกลนักงูขาวตัวนั้นก็ค่อยๆแปลสภาพกลายเป็นหญิงสาวในชุดขาวรูปร่างหน้าตาสวยหยาดเยิ้มหยุดยืนแล้วหมุนตัวกลับมาหาทุกคนแล้วก็กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงอันไพเราะดุจระฆังแก้วขึ้นว่ามันไม่ตายหรอกแต่จะใช้เวทมนต์คาถาไม่ได้อีกแหวนเนตรสุบรรณาฐานบ่วงหน้ากบาทของมันไปหมดสิ้นแล้วมนต์ที่มันสะกดสัตว์สมิงไว้เป็นสัตว์ละครของมันก็ใช้ไม่ได้ทุกคนเป็นอิสระขอบใจนะหนุ่มน้อยเธอมองมาที่ปกรณ์ยิ้มให้แล้วก็กลายร่างเป็นงูขาวเลื้อยหายเข้าไปในป่าใหญ่ข้างหน้าอย่างรวดเร็วเหตุการณ์ในคืนนี้ทำให้คณะละครสัตว์นี้ยุบไปเพราะไม่มีสัตว์เหลือให้ทำการแสดงอีกเพราะสัตว์สมิงเมื่อมนคลายก็ปลดปล่อยสัตว์ป่าธรรมดาทุกตัวเข้าป่าทุกคนเมื่อกลับร่างเป็นคนได้ก็ขอบอกขอบใจปกรณ์เป็นการใหญ่แล้วพวกเขาก็แยกย้ายกลับไปหาครอบครัวของตนโดยไม่ทำร้ายใครคนในคณะละครสัตว์พาหัวหน้าคณะเดินทางกลับไปยังถิ่นฐานเดิมของพวกตนข้ากับปกรณ์ก็ไม่ได้ข่าวคราวของกลุ่มคาราวานนี้อีกเลยเมื่อกลับไปถึงหมู่บ้านโอมก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ชาวบ้านฟังทุกคนฟังอย่างตื่นเต้นเพราะคนรุ่นหลังๆนั้นไม่เคยเห็นใครกลายร่างเป็นเสือหนุ่มๆในหมู่บ้านหลายคนอยากเป็นสมิงอาคมเหมือนข้าบ้างก็เข้ามาขอเป็นศิษย์ร่ำเรียนวิชากับข้าแต่พกรนั้นไม่ต้องร่ำเรียนวิชาใดๆก็กลายร่างเป็นสมิงได้ดั่งใจเพราะว่าสายเลือดที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากสมิงอาคมไอ้ข่านั้นมันไหลเวียนอยู่ในตัวอย่างเข้มข้นเมื่อท่านผู้เฒ่าเล่าจบไอ้ชาก็พูดขึ้นว่าโหอยากมีพ่อเป็นสมิงอาคมบ้างจังโตขึ้นจะได้กลายร่างเป็นสมิงอาคมได้ผู้เฒ่ามองหน้าไอ้ชาแล้วก็หัวเราะออกมาอย่างชอบใจผมมองหน้าไอ้ชาแล้วก็คิดไปเองว่าการเกิดเป็นคนนี่แหละประเสริฐที่สุดในโลกแล้วครับคลิปหน้าผมจะหาเรื่องสนุกๆที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังมานำเสนออีกนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมช่องไทยสารแนเข้ามารับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ